ครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมคลิปนี้ผมนำบรรยากาศทะเลหมอกที่ผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยามาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าของวันที่12สิงหาคม2568ทะเลหมอกนั้นเต็มพื้นที่ของผาช้างน้อยมีเพื่อนนะครับที่อยู่ในอำเภอปงถ่ายส่งมาให้ได้รับชมนะครับผมก็นำมาลงที่ช่อง YouTube หัวใจมิตรีออนเดอะเวย์ฝากเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมกับบรรยากาศตอนเช้าอย่างที่พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ได้กล่าวไว้ยามเช้าสดชื่นเสมอ